ยกขึ้น
ไปต้องยับมันแม่นดิยับหน่อยเฉยอยู่ไม่ได้ขยับแล้วเตะก็ได้การคอก็ได้เข้ามือยางหน่อยแต้มดูหน่อยนิดนึง3 นาที นายแต้มต่อย่างหนักๆเจ็บไงมันถึงสลับขาแล้วเนี่ยถอยแล้วเนี่ยSecond.ยับไปขัดจังหวะมันไว้อย่าตกไว้ตามตั้งไว้คือเวลามันพยายามเข้าปักจับป้ามเลยให้เข้าแทนHands up, let's go. Stay. Go.
2 นาทีเอาไปนะถอยแล้วเข้ามานั่นแหละเห็นป่ะเตะขาขาดไปเลยไปเลยติดบ้างอยากจะเร็วถอยไม่ต้องถอยเยอะอย่าถอยเยอะWalk to finish, walk to finish. นาทีครึ่งโชว์สวยๆเลยเดินเข้ามาต่อยาวก่อนเลยเร็วๆแข่งกันนี่หัวไปไหนหัวไปไหนนี่ให้จบเลยเร็ว40 วิเองโชว์สวยๆเร็ว40 วิอัดเลยตามAfter 3 rounds of battle, we turn now to the judges' scorecards. All 3 judges have called this contest in favor of your winner by unanimous decision from the red corner, Stamp